สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่เกาะไมเนาค่ะเกาะไมเนาตั้งอยู่ในทะเลสาบคอนสแตนต์หรือทะเลสาบโบเดนเซค่ะทะเลสาบคอนสแตนต์อยู่ในเมืองคอนสแตนต์รัฐบาเดนวิวเทมเบิร์กของประเทศเยอรมนีค่ะทะเลสาบบรรจบ3ประเทศค่ะประกอบไปด้วยประเทศเยอรมนีออสเตรียแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ค่ะทะเลสาบคอนสแตนต์เป็นทะเลสาบใหญ่อันดับ3ของยุโรปค่ะน้ำใสสะอาดมากเลยค่ะประวัติคร่าวๆเกาะไมเนาคือเป็นวังฤดูร้อนของพระนางวิกตอเรียออฟบาเดนพระนางเป็นมเหสีของกษัตริย์กุสตาฟแห่งสวีเดนค่ะเกาะไมเนาหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักกันก็คือเกาะดอกไม้มีเนื้อที่ประมาณ281ไร่ค่ะเกาะไมเนาบรรยากาศร่มรื่นมีต้นไม้เล็กใหญ่อายุหลายร้อยปีการตกแต่งก็จะแตกต่างกันไปตามฤดูกาลนั้นๆค่ะเกาะไมเนาเปิดให้บริการเข้าชมได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงได้อยากมาเยี่ยมชมเกาะไมเนาถ้าหากทุกๆคนพร้อมแล้วไปชมบรรยากาศสวยงามในเกาะกันเลยค่ะAber ich glaube auch nicht, dass die das alles wieder.
to the old white water farm.